เคยได้ยินคำถามไหมครับออกกำลังกายมาตั้งนานทำไมไม่เห็นผอมเลยคุณต้องอย่าลืมนะครับบางคนออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพดีบางคนออกกำลังกายเพื่อให้ค่าเลือดดีบางคนออกกำลังกายเพื่อให้ได้กินเยอะบางคนออกกำลังกายเพื่อให้แรงเยอะบางคนออกกำลังกายเพื่อชะลอวัยบางคนออกกำลังกายเพื่อลดอาการบาดเจ็บบางคนออกกำลังกายเพื่อเหล่หนุ่มสาวบางคนออกกำลังกายเพื่อให้นอนหลับดีบางคนออกกำลังกายเพื่อให้มีสมาธิบางคนออกกำลังกายเพื่อลดความเครียดบางคนออกกำลังกายเพื่อหัวใจแข็งแรงบางคนออกกำลังกายเพื่อเข้าสังคมบางคนออกกำลังกายเพื่ออยากให้แรงเยอะๆทีนี้คุณก็จะรู้แล้วนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะออกกำลังกายเพื่อให้ผอมอันนั้นเลิกทักได้แล้วนะครับว่าออกกำลังกายตั้งนานทำไมไม่เห็นผอมเลยต่อให้กูออกกำลังกายเพื่อให้ตัวกูผอมแล้วกูยังไม่ผอมมันก็ไม่ใช่เรื่องของมึงฉะนั้นอย่าเสือกขอบคุณครับ